สดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำชิฟฟ่อนเลมอนค่ะชิฟฟ่อนเลมอนหน้าเนยน้ำตาลสูตรเนื้อเค้กนุ่มหอมอร่อยทานเพลินมากๆเลยค่ะมาเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกก็มาขูดผิวเลมอนค่ะล้างทำความสะอาดเลมอนแล้วก็นำมาขูดผิวแบบนี้ค่ะจะใช้2 ลูกนะคะเมื่อเสร็จแล้วก็พักผิวเลมอนไว้ก่อนค่ะต่อไปเลมอนที่เราขูดไว้จะนำไปคั้นเอาแต่น้ำค่ะผ่าครึ่งค่ะแล้วก็นำไปคั้นเมื่อเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะไปทำขั้นตอนต่อไปก็มาแยกไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3 ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันค่ะโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวเสร็จแล้วเรามาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายเกลือนมสดน้ำมันพืชและน้ำเลมอนลงไปในส่วนผสมจากนั้นใส่ผิวเลมอนลงไปแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีก็ให้ร่อนแป้งและผงฟูลงไปในส่วนผสมค่ะจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วค่ะเมื่อคนส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปเรามาตีไข่ขาวค่ะไข่ขาวที่เราแยกไว้เปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำเลมอนลงไปค่ะถ้าไม่มีน้ำเลมอนสามารถใช้ครีมอัลพาธาหรือน้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูได้ค่ะจากนั้นให้ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยจะทยอยแบ่งใส่จำนวน3 ครั้งค่ะแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วิจากนั้นตีต่อค่ะจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลตั้งยอดอ่อนปลายงองุ้มแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำ30 วิเพื่อเป็นการตัดอากาศค่ะต่อไปเราจะนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ค่ะโดยแจ็คจะทยอยตักไข่ขาวมาผสม3 ครั้งค่ะแต่ละครั้งก็ให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือด้วยตะกร้อมือหรือไม้พายตามที่เราถนัดเลยนะคะที่สำคัญคือต้องคนให้เบามือค่ะแต่ก็ต้องทำด้วยความรวดเร็วนะคะเมื่อแจ็คใส่ไข่ขาวจนหมดแล้วในขั้นตอนสุดท้ายแจ็คจะคนตะล่อมด้วยไม้พายค่ะเพื่อให้คนตะล่อมได้เร็วขึ้นและเข้ากันดีเมื่อคนเข้ากันดีแล้วก็นำไปใส่พิมพ์ค่ะใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมขนาด 7x7x2 นิ้วค่ะทาเนยหรือน้ำมันด้านล่างแล้วก็วางกระดาษรองอบลงไปค่ะจากนั้นเทส่วนผสมลงไปได้เลยค่ะสูตรนี้ใส่ได้ทั้งหมดเลยนะคะเมื่อเทส่วนผสมหมดแล้วสามารถใช้ไม้พายคนๆเกลี่ยๆแบบนี้เพื่อไล่อากาศและเคาะกับโต๊ะเบาๆเพื่อไล่อากาศอีกครั้งค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ160 องศาใช้ไฟบนล่างจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบโดยไม่เปิดพัดลมนะคะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 20-25 นาทีค่ะเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตาเคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเสร็จตัวแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะระหว่างที่รอให้เค้กเย็นเราก็มาตีบัตเตอร์ครีมค่ะจะใช้เป็นเนยสดรสจืดเป็นเนยที่มีความเย็นและมีความนิ่มนะคะถ้าเราใช้เนยแข็งอาจจะทำให้ตะกร้อหักได้ค่ะเปิดสปีดความเร็วไล่จากระดับความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงจากนั้นตีต่อด้วยความเร็วสูงเป็นเวลา2 นาทีค่ะเมื่อครบ2 นาทีจะหยุดเครื่องแล้วก็ใช้ไม้พายปาดโถค่ะ
จากนั้นให้ตีเนยต่อด้วยความเร็วสูงเป็นเวลา10 นาทีค่ะหรือจนกระทั่งเนยขึ้นฟูเป็น2 เท่าบัตเตอร์ครีมสูตรนี้ใช้เนยสดแนะนำให้เพื่อนๆทำในห้องที่อากาศไม่ร้อนมากนะคะลักษณะของเนยที่ขึ้นฟูดีแล้วจะมีสีขาวหรือสีครีมและมีความเบาค่ะเมื่อได้แบบนี้แล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะจากนั้นใส่นมข้นหวานค่ะตามด้วยเกลือแต่ถ้าใครใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือแล้วก็ได้ค่ะจากนั้นแจ็คใส่ผิวเลมอนค่ะต่อไปก็เปิดเครื่องค่ะเปิดความเร็วระดับกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันจะใช้เวลา2 นาทีค่ะเมื่อครบเวลาก็ให้หยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะขั้นตอนสุดท้ายจะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะจากนั้นตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก1 นาทีค่ะเมื่อครบเวลาก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะสำหรับบัตเตอร์ครีมเลมอนของเราเดี๋ยวเรานำไปปาดเค้กได้เลยค่ะเค้กซิฟฟ่อนเลมอนที่พักไว้จนเย็นแล้วจะกลับด้านค่ะนำถาดออกและดึงกระดาษที่รองอบออกค่ะจากนั้นก็นำบัตเตอร์ครีมเลมอนมาปาดบนหน้าเค้กได้เลยค่ะบัตเตอร์ครีมเลมอนสูตรนี้หอมอร่อยไม่เลี่ยนนะคะปาดหนาๆได้เลยค่ะเมื่อปาดครีมเรียบแล้วจะใช้ซ่อมนะคะช่วยทำลายค่ะมาแต่งเค้กด้วยลวดลายสวยงามง่ายๆด้วยช้อนส้อมในครัวของเรานะคะหลังจากทำลายเสร็จแล้วเดี๋ยวจะตัดขอบค่ะใช้มีดตัดขอบออกทั้ง4 ด้านนะคะเพื่อความสวยงามค่ะจากนั้นเราก็มาตัดแบ่งเค้กค่ะจะตัดแบ่งออกเป็น9 ชิ้นนะคะกะด้วยสายตาไม่ได้วัดนะคะหลังจากตัดแบ่งเสร็จแล้วเราก็นำไปตกแต่งให้สวยงามได้เลยค่ะจะใช้หัวบีบ 1M ค่ะบีบครีมลงไปด้านบนของแต่ละชิ้นจากนั้นตกแต่งด้วยชิ้นเลมอนค่ะเพื่อความสวยงามเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับซิฟฟ่อนเลมอนหน้าเนยน้ำตาลหรือบัตเตอร์ครีมเลมอนของเราค่ะทำง่ายแล้วก็อร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะหากใครชอบทานเค้กเลมอนลองทำซิฟฟ่อนเลมอนหน้าเนยน้ำตาลสูตรนี้ดูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ